ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพอเที่ยงกามาอีกมือหนึ่งอยู่ที่วัดบ้านโน่นสีครับผมซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ตะเคียนหิน114 ล้านครับท่านผู้ชมว่าวันนี้จะเป็นวันที่31 มกราคมพศ2563แล้วครับยังงวดที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเองก็ได้ยินข่าวว่ามีแม่ครัวท่านหนึ่งเพิ่นถูกรางวัลที่5ครับเป็นถูกรางวัลที่5จำนวน2 ใบครับงวดนี้พอเที่ยงกับว่าพลาดแล้วครับเดินทางมาเราพอเที่ยงก็จะไปสัมผัสหรือว่าไปถามตัวเลขที่แม่ครัวเพิ่นใดในงวดนี้ครับไปฝากท่านผู้ชมไปเลยครับท่านผู้ชมไปเบิงไปฟังน้ำกันเลยครับว่าแม่ครัวเพิ่นใดตัวใดครับงวดนี้สวัสดีครับกระไดน้ำกันนั่นล่ะนี่ครับคุณนาหนูศิลป์กับคุณนาอหยังเกาะทองอินคุณนาโอ้หนูศิลป์กับทองหยินโอ้สิมันซื้อของกันเนาะก็ยังเป็นไปน้ำกันลองครับผมจะคู่จักว่าเมืองงวดที่ผ่านมานี่คุณนาได้รางวัลที่5จักใบก็ครับ2 ใบใบที่ ใบ 2เดียวใบที่สองมันถือเป็นแอบเป็นอย่างคือว่าใบเดียวคือยังซื้อเป็นชุด2 ใบเป็นชุดอยู่แต่ว่ามาเบิ่งแล้วเลขมันบ่คือกันข้างหน้าตัวข้างหน้าบ่คือกันมันจะขายกันแค่3ตัวหลังเป็นบ่ครับขายกันแต่3ตัวหลังคล้ายๆว่าคนขายเขายัดใส่เนาะมันบ่เป็นชุด แต่ว่าเขากลับมาขายเฮาว่าเป็นชุดครับผมก็คือว่าล่ะครับดวงคนเฮามันก็บ่แน่นอนครับบางครั้งคิดว่าได้หลายแล้วมันก็บ่แม่นคือว่าล่ะครับบอกท่านผู้ชมเนี่ยได้บอกครับว่าได้ตัวใดงวดนี้ งวดนี้บ่ แม่นครับงวดนี้เลขเจ้าของเอง ครับผมได้มากอยู่ตอนนี้คือ289เลขเจ้าของมาก289นี่ได้มาแต่ไสครับเลขเจ้าของฝันอ๋อฝันเนี่ยก็78กับ78 289กับ78เด้อครับท่านผู้ชมฝันว่าแนวใดเนาะครับคือว่าเป็น289กับ78พอให้ฟังแน่ฝันเห็นโล่งศพแล้วมันมีเลขอยู่ในโล่งศพโล่งศพของลูกชายครับผมแต่ว่าอัน78น่ะคือฝันว่าได้จับปลาก็เลยเบิ่งมันก็เข้า78นะก็เลยมักจับกับมือเนาะมือกับ7เนาะปลากับ8แม่นอยู่ครับเป็นยินเขาเจ้าตีอยู่แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวของกับเจ้าแม่ตะเคียนหินบ่ครับก็เกี่ยวอยู่ค่ะกับไปขออยู่นั่นล่ะมาอยู่นี่ก็เมื่อไปนอนนะว่าบ่เกี่ยวกับเกี่ยวอยู่ก็คือว่าล่ะเนาะมันก็อยู่ในสถานที่จังซี่ก็คล้ายๆว่าเฮาบนบานศาลกล่าวหรือว่าขอจากเจ้าแม่ตะเคียนหินล่ะครับเนาะแล้วเฮากลับไปเฮาก็ไปนอนแล้วก็เป็นความฝันจะไปขอคักโอ้ขอคักๆเห็นบ่ ฟังครับฟังคุณหนูสิมาขอคักๆล่ะครับอ๋อมันแต่ว่าบ่แม่นเจ้าแม่ตะเคียนหินเขาไปบอกโดยตรงเนาะก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นความฝันแม่นบ่ความฝันครับผมตัวใดก็ล่ะเว้าใหม่โอ้ยสิให้เว้าดูแท้โต28 28 9 78แม่นบ่แม่นก็อย่าว่ากันเด้อถือบ่ถือก็บ่ฮู้ได้นี่บ่มีไผว่าหรอกครับแม่นอยู่ครับมันก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนล่ะเนาะยังเฮาบอกไปนี่ถูกบ่ถูกบ่ว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็แล้วแต่โชคดวงของแต่ละคนอย่างแม่ครัวเองเพิ่นก็เคยได้มาแล้วหลายครั้งนั่นล่ะครับท่านผู้ชมได้มาตลอดแล้วเนาะเพิ่นได้มาตลอดล่ะครับบ่แม่นเจ้าเงินที่ว่ามีจะแม่นแต่เช่นเห็นอยู่นี่ได้เป็นล้านๆล่ะบ่ได้หลายได้พ่อนิดๆหน่อยๆด้วยซั่นนะแต่งวดก่อนนี่ที่ว่าได้รางวัลที่5นี่ฝันคือกันบ่รางวัลที่5ก็บ่ได้ฝันหมายถึงว่าเพิ่นมาเข้าส่งมันเลข393นะเอาเลขถ่ายไปซื้อโอ้393นั่นแม่นมาเอาเข้ามาวัดแล้วยามมื้อเช้าก็ไปซื้อไปเบิ่งก็เห็น393มันติดกันเลยก็เอาออกมา2ใบแล้วก็เอาไปไว้บาทเท่านี้บ่ฮู้ได้ว่าเจ้าของถือโอ้ยบ่ถือเนาะเลขบ่ถือเนาะสิเป็นลมของมือวันที่เท่าใดหลัง 2-3 มื้อหลังเลขออกแล้วไปเบิ่งจะคอยมาเบิ่งลอตเตอรี่วันซะมาเบิ่งมาตรวจเอ้ามึงอย่าตัวกูนะหลานตรวจให้บ้าว
เพราะว่า ปรากฏวันใดแล้ววันที่หาเฉยเลยเนาะ แม่น นี่แหละครับคนเฮามันก็อยู่ที่โชว์วาสนาคือบ่เที่ยงวานล่ะครับผมแล้วคุณหน้าหนูศิลป์เป็นจังไดครับงวดนี้เว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่เขาเจ้าก็ท่าฟังเลขคุณหน้าหนูศิลป์หลายๆคือกันเด้ ว่าจังได๋ บอกไปเลย เว้าตามที่เจ้าของเห็นนั่นล่ะ กับบ่กับสิซื้อเลขเก่า เลขตัวเก่า ๆเลขเก่า เลขตัวเก่าตัวใดล่ะ ๆตัวเคยซื้อ โหต้องหันไปลบไปหรอบอก มันเป็นเลขตัวใดฮะ มีก็2552นี่แหละกับ46นี่แหละคือสิบ่ถิ่มนะ อ๋อ ก็สร้าง 2552กับ4664นี่บ่ครับผมอันนี้ก็คือเลขคุณหน้าหนูศิลป์ครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่นมักเป็นส่วนตัวเพิ่นครับผมยังงวดก่อนบ่ออกก็จริงอยู่แต่ว่างวดเพิ่นก็นำครับ มันก็มีบ้างล่ะครับก็บ่แม่นว่าคนเฮาจะซื้อ20งวดถูกทั้ง20งวดมันก็เป็นไปยากล่ะครับท่านผู้ชม มันของหมู่นี้มันก็อย่างที่พอเที่ยงเว้าล่ะครับแล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนครับผมครับก็ขอขอบคุณ ขอเจ้าแม่เลย ยังพอได้ไปขอบ่ มาอยู่ในครัว เนี่ยยังพอได้ไปขออีกอยู่โอ้ยสิไปขอยามใดมื้อแรงนี่บ่ เอาไปแลกนี่ล่ะ โอ้ยอยากถามเอาได้เนาะ บ่ต้องทาดอก ครับผมก็ขอขอบคุณคุณหน้าเป็นอย่างสูงครับ ผมก็ขอให้เฮงๆรวยถูกหวยสุขทุกคนเด้อแม่ครัวสุขทุกคนล่ะครับอยู่น้ำกันอยู่นี่3-4คนนี่ครับผู้หนึงเพิ่นบ่อยากออกกล้องเพิ่นว่า ย่านผัวฮู้ ผู้สาวผู้สาว แม่นบ่ ลูกสาวก็ อ๋ นั่ อน นี่ก็ลูกสาวหลา ครับก็อย่างที่แม่ครัวเพิ่นบอกนั่นล่ะครับ ของคุณหน้าหนูศิลป์ก็คือ25กับ4664แล้วของคุณหน้านี่ก็78ก็เป็นหยังก็ล่ะฮะ2อีหยังก็ 289ครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมก็ยังพอเที่ยงทายลงไปก็เพื่อไปเป็นแนวทางให้ไปเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของท่านผู้ชมที่มักเสี่ยงโชคครับผมถือบ่ถือว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกคนล่ะครับทั้งสองท่านล่ะครับทั้งคุณนานนุศิลป์ล่ะคุณนานขอบคุณหลายๆเด้อครับครับสวัสดีครับ คุณน้าซื้อหยังนอครับ ชื่อสนันครับ ก็จะเห็นกันอยู่เรื่อยอยู่แล้วครับ แม่น ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่เรื่อยอยู่กับคุณหน้าเพิ่นเป็นจะเป็นคนขายลอตเตอรี่อยู่ประจำอยู่ที่วัดบ้านโน่นศรีครับผมแล้วก็ อยู่ประจำ เป็นคณะกรรมการนำอยู่บ่ ไอ้เก็บเงินกองกลางให้ อ๋ เพิ่ อน ครับผมเป็นคณะกรรมการในวัดนำครับผมก็เก็บเงินให้ทางวัดจังซี่นะครับท่านผู้ชมดังงวดที่ผ่านๆมาเพิ่นก็บอกว่าเลขเพิ่นนี่จะเข้ามาแล้วประมาณจักงวดกว่าคุณหน้า 10กว่างวดแหละ ได้งวดได้เลขนี่มาแต่ไสครับ ได้เลขมาเลขสูตรน้องชาย เลข เพิ่นเล่น สูตรน้องชาย เลขวิ่งเพิ่นเล่นเลขวิ่ง มาแต่ไสครับนี่ อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพ อ่า เป็นงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวจะได้แน่งวดที่ผ่านมานี่ ได้7กับ8 แต่7กับ8มันจังไหนมันให้เข่า74หรือว่าเป็นได้แต่เลขวิ่งบ่งวดก่อนนี่ เพิ่นให้มา7กับ8มันก็รักมันเขาให้มา4โต้นะยา ครั ว บ ละ ผม 4นี่ตัวนี้เด้ อ๋อนี่ครับงวดก่อนครับท่านผู้ชมงวดก่อนก็จะเป็นตัวนี้ครับ 7กับ8มันสว่างโผดตรงนี้ครับผมแล้วมาจับใส่เอาบอกครับ74นี่คือได้เป็น74 เขาบอกมาคุมละ4โต้รัก8กับ4รัก7กับ4แค่นั้น ครับผมก็มาจับใส่เอาวันจับมันเป็นก็ได้เป็น74เนาะ อ่า แล้วงวดนี้นะครับได้มาแล้วบอกครับงวดนี้ ได้แล้วนี่ตัวนี้ ใช่ครับขอเบนนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นเลขที่ว่าคุณหน้าเพิ่นได้มาจากทั้งหนองไส้เนาะ น้อง หนอง ชาย หนองไส้เพิ่นอยู่กรุงเทพครับเพิ่นเป็นเลขเพิ่นเลขอีหยังก่อนแนวนี้ พวกกระโหเขาให้มาซื้อ เลขสูตรวันซะ ออ เลขคำนวณเนาะ ออ แต่ว่าก็เขามาประมาณ14-15งวดแล้วเป็นบอกครับ แม่นครับ เขาทุกงวดเนาะ เขาทุกงวด ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมงวดนี้พอเที่ยงเดินทางมาที่บ้านโนุ่นศรีแล้วก็บ่พลาดครับมาเห็นกับคุณหน้าพอดีครับค่ะได้มีโอกาสได้ขอทายทำไปฝากท่านผู้ชมครับ ผมก็เลขบ่กี่ตัวหรอกครับจะมีอยู่ประมาณ 4โต ครับ เป็นเลขประมาณ8ตัวครับอยู่นี่8ตัว หลัก เก้า 0 10ตัวครับผมตรงๆเนี่ยครับ หลักสูง4โต นี่ครับท่านผู้ชม 4โต เขาก็จะเก็บไปทุกตัวเลขแล้วครับที่เห็นมือนี้ครับผมว่าเหลืออีกบกี่มือแล้วครับหวยก็จะออกอย่างมือนี้ก็เป็นวันที่31 มกราคม 2562แล้วครับโอ้63ครับผมท่านผู้ชมก
ก็เหลืออีกมื้ออื่นครับก็เป็นมือหวยออกครับนี่ครับก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับท่านใดชอบก็จังเอาครับบ่มักก็บ่เป็นหยังครับตัวเลขที่ว่าเป็น32นี่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะบอกยังพอเที่ยงที่ไปวัดป่าทานทิพย์ครับผมอยู่รัตนบุรีเพิ่นส่งมือวันที่28นี่ครับท่านผู้ชมกับปรากฏว่าเพิ่นให้มาเป็น532ก็ตรงกับเลขคุณนาเลยครับเลขคุณนาก็มี32คือกันครับ ตัวเลขครับเลขที่คุณนาเพิ่นเป็นเลขคำนวณเพิ่นเข้ามาแล้ว14-15งวดครับแล้วเพิ่นให้มาเพิ่นได้มาแล้ว14-15งวดเพราะว่าเป็นเลขที่น้องชายเพิ่นคำนวณมาเองครับ บ่เคยผิดเลยถ้าบ่เขาตัวนี้กับเขาตัวนี้ งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง อันขอทายหูก็ได้บ่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่บ่ มันบ่ถือปากกาได้ผู้มือมันถือตะ ครับแม่นอยู่ถือแต่กล่องคือว่าล่ะครับนี่ครับก็มีนักแสวงโชคหลายๆท่านเดินทางมาเห็นแล้วก็มาขอทายหรือว่ามาขอทายเอาเพื่อไปเสี่ยงโชคล่ะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นเลขสูตรครับเพิ่นผู้นายเองเพิ่นก็รับรองว่า100%ครับเขามาแล้วประมาณ15งวดครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มีคนมาหลายอยู่ครับยังพอเที่ยงเองก็มาสวยครับผมมื้อนี้ เขาให้ ก็เดินทางมากก็จะซ่าแน่ก็มาฮอดก็มาเห็นกับคุณนาพอดีครับท่านผู้ชมลง YouTube ครับลง YouTube มือกำลังทรงมานี่ ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมนี่ครับคันเข้างวดนี่ก็เป็นงวดที่16กันเนาะ แมนครับ นี่ครับผมย้อนสู่ฟังมื้อนั้นผมไปเอาเลขอยู่ที่รัตนบุรีครับเพิ่นส่งกับปูตะเคียนอยู่วัดนั่นจะหลายครับมี10กว่าต้นงวดก่อนนี่เพิ่นให้มา674มันก็ออก74ตรงๆเลยงวดที่เพิ่นส่งล่ะผมไปเอามาได้ปรากฏว่าเป็น532ตรงกันกับเลขคุณนาเลยครับนี่ครับเลขตัวนี้เพิ่นส่งที่ผมไปนั่นครับมื้อนั้นอยู่รัตนบุรีนั่นได้532ครับได้3ตัวเลยนะครับแต่งวดก่อนที่เพิ่นส่งนั่นผมไม่ได้ไปงวดนั้นมันเป็น674มันก็เข้า74ครับแมนงวดนี้ผมก็เลยไปเอามาอยู่วัดป่าทานทิพย์ภาวนานี่ล่ะถ้าผมจำบ่ผิดครับผมมาตรงกับเลขคุณนาเลยครับนี่ท่านผู้ชมนี่ครับที่ล่างส่งคนไห้มันนั้นไห้แค่3ตัวครับเป็น532แต่ว่าเลขคุณนานี่จะมี32อยู่นำครับ ตรงกันคือกันไอ้นี่มี8บน บ่ครับ 08นี่อยู่ นี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับท่านผู้ชมมักบ่มักก็บ่ว่ากันครับท่านใดที่มักก็จังเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งครับผมยังประเทืองเฮ็ดคลิปลงไปกับเฮ็ดเพื่อไปเป็นแนวทางครับผมหรือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งครับให้ท่านข้อหวยที่มักซื้อหวยครับผมคุณนายยังก็ลืมซื้อล่ะ สนันครับ ฮะ สนัน สนันเนาะโอ้คุณนาสนันครับผมมันก็ให้ก็ขอขอบคุณครับคุณนาสนันครับผมที่เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อมีโชคมีดวงนับกันเนาะครับเนาะเพราะได้มาทำบุญอยู่เรื่อยๆเนาะ ครับ